ห่อหมกย่างห่อหมกอะไรคะข้าวเหนียวปิ้งนี่ยายต้องว่ายน้ำเก่งแน่เลยแล้วยายจะจอดตรงนี้อีกนานไหมคะขนมเบื้องลูกอ๋อที่วันนั้นเราเจอหัวหมูใช่เขาไปแล้วหัวหมูเขาไปแล้วลูกนั่นแหละค่ะหนูว่าเจอหัวหมูวันก่อนหัวหมูเป็ดพะโล้เลือดพะโล้ใช่ในเป็ดมีทุกอย่างทำไมเรือลำนั้นน่ารักจังอะคะพูดถึงเรือหรือพูดถึงคนเรือค่ะเรือไม่รู้จอดรถบัสโพเอนแล้วก็เดินมาร้านไหนอะคะอยากกินนิดนึงอย่ามือออกไว้นะกระแทกมืออ๋อค่ะเขาไม่เคยเรืออ๋อได้นี่ไงพี่น้องก็ได้ยังเดี๋ยวดูป้าขับเลยเดี๋ยวจ้าคือคนมาทานต้องนั่งเรือใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็ขายไม่ขายคนที่เขามีเรือให้ขับเองค่ะเฮ้ยหนูไม่รู้นะตอนมาคราวก่อนมานั่งโกตองไม่รู้ว่าตรงนี้คือปะหลี่ป้าไปใต้ตรงนี้มัน20ขอบคุณค่ะทำแทนทางนี้นะไม่เอาหูป้าไม่บอกเมื่อกี้จะได้เรียนก๋วยเตี๋ยวป้าตามคืนไว้อ๋อขอบคุณค่ะผมคิดตังค์ได้แล้วเลยนะของน้องพี่ชามข้างละก็กิน3 4 5 8 10พอดีพี่น้องอิ่มเหรอของทานอ๋อเหรอขอให้คนเราได้อันนี้เขาเดินมาเหรอคะถ้าแบบนี้คือเดินมาปะคะเสร็จแล้วก็นั่งเรือกลับเลยคนละลำกันเหรอคะคนละลำโอ้โหเป็นลมลำใหม่มากเลยว้าว
างนี้ทีมนี้จะกลับยังไงอ่ะ ขอค่าเลย20ได้ไหม ได้เลยได้ฟิลมากเลยเอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งลูกค้าด้วยใช่ไหม ใช่ ได้จ้าได้จ้าเป็นแป้งใช่ไหมคะ แป้งผสมไข่ แค่นี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใช่ที่ทำแช่ผสม อุ้ยไม่ตายเยอะอ๋อ มันอยู่ที่ว่าใส่ไส้ตรงนั้นเฉยๆเลยไอ้เต้าหู้นั้นก็ไม่ต้องเขาเรียกเดียว ไม่ต้อง อ๋อ เขาใหญ่ต้มมาแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ